ในวันที่โลกหมุนเร็วเราอาจคิดว่าหุ่นยนต์ที่ทำงานแทนคนคงยังอีกไกลแต่เราเจอมันแล้วหุ่นยนต์ที่ไม่ถือปืนไม่สแกนโลกไม่ทำหน้าตาน่ากลัวแต่มายืนอยู่ข้างเครื่องทำป๊อปคอร์นมันไม่ได้พูดอะไรหุ่นยนต์ Optimus นี้ยืนเตรียมพร้อมอยู่หน้าเครื่องทำป๊อปคอร์นด้วยรูปร่างสีขาวดำที่ดูทันสมัยลูกค้าเดินเข้ามา Optimus ก็เริ่มทำหน้าที่ของมันเคลื่อนไหวแขนกลอย่างช้าๆแต่แม่นยำมันเอื้อมไปที่เครื่องทำป๊อปคอร์นและเริ่มตักป๊อปคอร์นใส่ถุงให้ลูกค้าสิ่งที่น่าทึ่งคือการเคลื่อนไหวของมันแม้จะไม่เร็วเหมือนมนุษย์แต่ก็ดูมั่นคงและเที่ยงตรงทุกการเคลื่อนไหวดูเหมือนได้รับการคำนวณมาอย่างดีเมื่อใส่ป๊อปคอร์นเสร็จแล้ว Optimus ก็ยื่นถุงป๊อปคอร์นให้ลูกค้าด้วยท่าทางที่สุภาพแบบที่สุภาพกว่าหลายคนในร้านสะดวกซื้อลูกค้าดูตื่นเต้นและประทับใจมากหลังจากส่งมอบสินค้าแล้ว Optimus ก็กลับสู่ท่าพร้อมรอคอยลูกค้าคนต่อไปราวกับว่ามันเข้าใจหน้าที่ของตัวเองดี Tesla ได้สร้างความฝันขึ้นมาเป็นจริงรวมหุ่นยนต์และมนุษย์ทำงานด้วยกันบางทีโลกอนาคตที่เรากลัวกันอาจไม่ได้น่ากลัวเลยมันอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด